สวัสดีครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเกี่ยวกับการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอทำฟุตเทจสวยๆเพื่อที่จะเอาไปลง Facebook Instagram หรือแม้กระทั่ง YouTube เนี่ยวันนี้มิสเตอร์โน้ต19จะมาชวนเพื่อนๆคุยเกี่ยวกับเรื่องกล้องกันนะครับมิสเตอร์โน้ตก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าเราควรพกกล้องแบบไหนเพื่อที่เราจะได้ออกไปในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของเราตอนเราไปเที่ยวเนี่ยจะได้ถ่ายรูปหรือถ่ายคอนเทนต์สวยๆกล้องตัวแรกที่ผมอยากจะมาแนะนำก็คือเจ้ากล้อง mirrorless โดยตัวที่ผมใช้อยู่นั้นเป็นยี่ห้อ Olympus รุ่น OMD M10 Mark II จะถือว่าเป็นกล้องหลักของผมเลยก็ได้นะครับที่จะใช้ถ่ายคอนเทนต์ค่อนข้างบ่อยส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเจ้า Action Cam ซึ่งตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นี้จะเป็นเจ้า GoPro 9 ผมจะเอาไว้ถ่ายช็อตที่มีการเคลื่อนไหวหรือมีมูฟเมนต์เยอะๆก็อย่างที่บอกครับก็คือ Action Cam เนี่ยก็ต้องถ่ายหลักๆไปทางอะไรที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาดูกันว่าการที่เราใช้2ตัวเนี้ยเจ้ากล้อง mirrorless แล้วก็เจ้ากล้อง Action Cam มารวมกันแล้วเนี่ยคอนเทนต์จะออกมาเป็นยังไงตัวกล้อง mirrorless นะครับของผมนี่ผมก็จะมีเลนส์อยู่2ตัวหนึ่งก็เป็นเลนส์คิดที่มากับกล้องตอนผมซื้อเลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมไปซื้อเพิ่มก็คือเป็นเลนส์ portrait คราวนี้เจ้าเลนส์ portrait เนี่ยกับเจ้าเลนส์คิดเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันที่ดีเหมือนกันก็คือมันสามารถทำหน้าชัดหลังเบลอได้แต่คราวนี้เลนส์ portrait เนี่ยมันดียังไงก็คือด้วยค่าของที่มันเป็นเลนส์ portrait เนี่ยมันจะทำหน้าชัดหลังเบลอได้ค่อนข้างเยอะกว่าซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีของเจ้ากล้อง mirrorless นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการถ่ายแบบชัดลึกชัดตื้นกันลูกแก้วด้านหน้าก็จะเห็นต่างกันได้ชัดเลยนะครับลูกแก้วด้านหน้าของกล้อง mirrorless เนี่ยจะชัดลูกแก้วด้านหลังจะเบลอแต่ถ้าของ GoPro เนี่ยทุกอย่างชัดแจ๋วไปหมดครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อดีของเจ้า Action Cam หรือเจ้า GoPro 9 กันบ้างนะครับข้อแรกเลยนะครับเจ้าตัว GoPro 9 เนี่ยมันสามารถเก็บภาพมุมกว้างหรือวิดีโอมุมกว้างได้ด้วยตัวของมันเองแต่ถ้าเป็น mirrorless เนี่ยเราต้องไปซื้อเลนส์เพิ่มอีกข้อดีต่อไปของเจ้า GoPro 9 เนี่ยมันสามารถเซตได้ถึง240 เฟรม per second หรือว่า120 เฟรม per second ก็ได้นั่นหมายความว่าเราเอาไปทำ slow motion เนี่ยวิดีโอเราก็จะมี motion blur ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมจะไปถ่ายเจ้า BMW M4 ด้วยกล้อง Action Cam GoPro 9 กับเจ้ากล้อง Mirrorless Olympus แล้วตัดต่อคลิปออกมาแล้วมาดูกันครับว่าคลิปออกมาจะเป็นยังไงThat's something, baby, that I can go without, just like a poison in me. You're all that I'm about. Loving the highs, don't mind the lows. It's getting out of my control. I want that something, baby, 'cause I can go without. Mama used to tell me love ain't right if it ain't easy, but I'm in too deep to walk away from you. Papa used to tell me love should never drive you crazy, but I lose my mind if you don't get his suit. ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หน้าของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ